คนอะไรยังไงชอบมีเซ็กส์กับตัวเองคือสำหรับเรารู้สึกว่าการมีเซ็กส์แบบสอดใส่มันคือทำไมมันวายบุลล่าเขาเป็นเหมือนเป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำคอนเทนต์เรื่องเซ็กส์โดยเฉพาะเลยคือบุลล่าไม่ได้สวยมากหรอกใช่แต่คือเรื่องนี้ทำให้บุลล่าสวยมากHello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่ภูเขาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขาเจอช็อกอ่ะเขาเจอช็อกด้วยคือแบบกลัวรู้สึกกลัวรายการนี้ค่ะเป็นคนกลัวเซ็กส์ก็เลยแบบคิดหนักมากในการมารายการนี้เธอตาของฉันมันคือมันจะถลนกลับไปที่หัวสมองละพี่ภูเขาค่ะฉันรู้สึกกลัวอยู่มากทำไมคือฉันรู้สึกว้าวรู้สึกงงรู้สึกสงสัยว่าคนอะไรยังไงชอบมีเซ็กส์กับตัวเองคือจริงๆไม่เคยรู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลกด้วยคือหมายถึงว่าเราก็แบบคือเราช่วยตัวเองมาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็เหมือนทุกคนทั่วไปแต่เราแค่ไม่รู้ว่าแบบเลเวลของความแบบดีไซเนอร์ในตัวเองมันมากขนาดนี้อะไรเงี้ยนึกออกปะคืออันนี้ถ้าที่สังเกตและจับจุดตัวเองได้ก็คือมันเริ่มมาจากการที่เราแบบว่าเลิกกับแฟนคนล่าสุดเมื่อปีประมาณ2020อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วทีเนี้ยพอแบบเลิกคนนั้นปุ๊บอะเราก็มี mindset ว่าไม่อยากมีแฟนไม่ต้องการอีกแล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะเป็นที่บอกว่ามัน realize ได้ว่าแบบไม่อยากเอาชีวิตไปผูกติดกับใครอีกแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยแบบ enjoy กับการใช้ชีวิตคนเดียวมากมันก็จะเหมือนแบบว่าเราได้แบบสำรวจตัวเองเยอะขึ้นเราได้แบบว่าทำความรู้จักกับร่างกายตัวเองเยอะขึ้นมีความแฟนตาซีให้กับตัวเองด้วยตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันฟูลฟิลเราไม่ได้นิดแบบว่าความสัมพันธ์โรแมนติกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธการแบบนัดเจอหรือว่านัดเซลกับใครนะแบบหมายว่ามันก็ยังเป็นอีกพาร์ทนึงที่แบบว่าเปลี่ยนรสชาติได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีความรักตัวเองแบบดีไซน์ตัวเองมากขึ้นที่แต่ก่อนเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนหลายคนอะพยายามเข้าใจนะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ชอบร่างกายของฉันนะแต่ฉันอยากเอาร่างกายนี้เพื่อไปมีกับคนอื่นเพื่อให้คนอื่นมาดีไซน์เราแต่นี่มันกลับกันคือคนอื่นไม่ต้องอยู่ฉันก็ดีไซน์ตัวเองได้มองแล้วมันรู้สึกมองกระจกมันรู้สึกเซ็กซี่หรอมันเป็นยังไงคือจะเรียกว่ามันเซ็กซี่ไหมก็ไม่รู้แต่ว่าทุกครั้งที่แบบเราเห็นร่างกายตัวเองอะเราจะรู้สึกแบบappreciate มันคือเราเอาจริงเราก็ไม่ได้แบบ beauty standard แบบไม่ได้ muscular อะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเวลาทุกครั้งที่เราดูตัวเองอะมันรู้สึกเซลล์อะเก็ตปะต่อให้เราจะไม่ได้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะฉันมีความคล้ายแต่ไม่ถึงขั้นนั้นแบบว่าในเชิงที่แบบพอเราเห็นตัวเองเต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ฮอตจังมันมีการ appreciate ตัวเองแบบนั้นแบบว่าเฮ้ยก้นสวยหรือเด้งดีมันไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะมันคือแบบมัน turn on ได้เลยอะturn on รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วมันเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นไปช่วยตัวเองกันดีกว่าถูกอะไรอย่างนั้นเลยแต่ว่าทุกวันนี้เรามีแฟนนะแต่หมายถึงว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันอยู่กับเราอยู่ตอนที่เราคบกับแฟนคนล่าสุดอะเรายังแบบดาวกับตัวเองเลยว่าแล้วกูจะบาลานซ์สิ่งนี้ยังไงวะอะไรนี่บอกว่าแบบแล้วเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเราก็ชอบตัวเองชอบแบบดีไซเนอร์ในตัวเองแต่เราก็ต้องแบ่งโหมดไปแบบว่ากับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนมันนำพาไปสู่การแบบว่าต้องไปพบนักจิตบำบัดอะเธอคือเราอะพอเรามีความคิดที่มันสู้กันแบบนี้เราเลยต้องไปหาข้อมูลเพิ่มว่ามันคืออะไรมันเรียกว่า Autosexual เว้ยอันนี้คือแบบว่าน่าสนใจมากถาม ChatGPT ใช่ชีก็บอกว่ามันเกิดจากแบบว่ามันเป็นคนที่มี self esteem สูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าช่วงที่เราแบบว่าไม่ได้คบกับใครเราก็สนุกแล้วก็ enjoy การใช้ชีวิตกับตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเอาจริงๆนะคือมันโอ้โหมาถูกจังหวะชีวิตใช่ไหมคือที่ผ่านมาฉันทำเซ็กเอ็ดมาใช่ป่ะฉันก็เอาแบบฟังประสบการณ์คนอื่นประสบการณ์ตัวเองมาพูดใช่ไหมแต่ตอนนี้ฉันไปเรียน sexology คือฉันเป็น sexologist นะแล้วเขาสอนเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราได้เข้าใจแบบลึกซึ้งมากว่าไอ้คำนี้ฉันเคยได้ยินมาแบบเป็น autosexual มีความแบบว่าเฮ้ยดีไซเนอร์ในตัวเองแล้วตอนแรกมันฟังแล้วคนไม่รู้มันงงนะคือมันเหมือนกับมันไม่เคยได้ฟังหรือไม่เคยมีแผนความคิดนี้อยู่ในหัวมันเลยเป็นว่าถ้าดีไซเนอร์ตัวเองยังไงหมายถึงว่าดูตัวเองแล้วเนี่ยเราอยากช่วยตัวเองอย่างนี้หรอหรือเท่าไหร่แล้วชอบคนอื่นไหมหรือชอบตัวเองมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคำถามเยอะมากอะแกมันเคยมีแบบ imagine ในหัวด้วยนะว่าถ้าเกิดเรามีเราอีกคนนึงอะไรอย่างงี้เลยนะเว้ยใช่มันเป็นถึงแบบเลเวลนั้นอะซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยทุกคนก็เป็นในการแบบชอบเรือนร่างตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ชอบแบบว่าอุ้ยฉันสวยแล้วก็พออะไรเงี้ยมันคือแบบว่าในเชิงเซ็กชวลเลยมัน turn on ด้วยการเห็นตัวเองได้เลยเว้ยแล้วพอไปคุยกับแบบจิตแพทย์หรือว่านักบำบัดอะไรเงี้ยเขาแนะนำอะไรมาคะเขาบอกอะไรเพิ่มเติมไหมที่เรามาแชร์ข้อมูลได้ที่คนอาจจะแบบมากขึ้นจริงๆเขาก็อันดับแรกคือเขาก็แบบไม่ได้ให้มองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผิดอ่ะแล้วก็แบบให้เราอยู่กับมันอะไรเงี้ยเอาจริงๆป้าไอ้ท็อปิกเนี้ยเราไม่เคยพูดที่ไหนเลยเว้ยแล้วก็แบบ
อันนี้คือที่แรกมันเก่งอ่ะเธอมันเก่งมากเพราะว่าปกติเราแบบไม่ได้แบบไปออกรายการที่มีอิชชูแบบและเป็นผู้หญิงด้วยมันเลยทำให้แบบว่ามันแอบช็อกนิดนึงเพราะปกติคนที่คุยเรื่องนี้กับเรามันจะเป็นแบบเป็นเจนเดอร์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเอาเท่าที่สบายใจเลยแต่ว่านิดนึงไม่เป็นไรสตรักเกิลในที่นี้คือแบบว่าในการเรียบเรียงคำพูดหรือแบบไม่เป็นไรเลยคือฉันก็พยายามเข้าใจเหมือนกันงั้นไปทีละอันไหมครบได้เป็นตัวเองเลยตอนนี้โอเคงั้นถ้าเกิดยูไม่สบายใจตรงไหนบอกได้เลยแต่ว่าอยากเข้าใจอย่างเงี้ยสมมติตอนแรกใช่ไหมยูรู้สึกว่าถึงขั้นไหนถึงใจพบจิตบรรบับรู้สึกว่ามันคือไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยรู้สึกว่ามันเรียลไลซ์ได้มากขึ้นเป็นตอนไหนโอเคมันเป็นช่วงจังหวะที่เรากับแฟนมันมีช่วงที่ความต้องการในการที่อยากมีอะไรกับเขาว่ามันลดลงเลยแต่ว่ามันกลับว่าเอนจอยกับการอยู่กับตัวเองมากๆจนเหมือนแบบเราเริ่มรู้สึกว่าเราคิดไปเองว่ามันจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเราคิดไปเองแต่เขาก็ไม่เคยมีแฟนก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราก็เลยแบบไปคุยกับนักจิตเองโอเคใช่ว่าเราจะ manage กับสิ่งนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้คุยตรงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าความสัมพันธ์ที่เฮลตี้มันคือการที่เราจะต้องแบบรู้ข้อเท็จจริงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่ารู้แบ็คกราวด์รู้แบบสิ่งที่แต่ละคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยFun fact คนรักตัวเองหรือ Autosexual หมายถึงคนที่มีแรงดึงดูดทางเพศกับตนเองหรืออาจจะมีจินตนาการถึงการมีเพศสัมพันธ์กับตนเองเป็นได้และมันแตกต่างกับโรคหลงตัวเองหรือ Narcissistic Personality Disorder อย่างไร2 อย่างนี้แตกต่างกันตรงที่โรคหลงตัวเองเป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งที่สะท้อนออกมาทางบุคลิกภาพเช่นรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งดีเลิศต้องการการยอมรับแล้วก็ขาดความเห็นอกเห็นใจแต่ Autosexual เนี่ยสามารถเป็นได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคนกลุ่มนี้นะคะแค่พอใจในตัวเองแล้วก็เทิร์นออนกับรูปร่างของตัวเองไม่ได้ทำตัวเดือดร้อนให้ใครนั่นเองค่ะคือสำหรับเรารู้สึกว่าการมีเซ็กแบบสอดใส่มันคือทำไมมันวายแกฉันเคยกลัวแบบการมีเซ็กแบบกลัวรอลิงรอเรือด้วยกลัวมาทั้งชีวิตเพราะว่าตั้งแต่แบบว่าเริ่มแบบมีการมีเซ็กแบบสอดใส่การพยายามจะทำอ่ะมันไม่เคยสำเร็จเลยคือตอนนั้นน่ะเหมือนไม่แต่ก่อนลองนี่คือไม่กลัวใช่ไหมเคยไปดูหนังโป๊อะไรมาหรือเปล่าที่ทำให้หนังโป๊มันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อใครๆก็ทำได้I can do it you can do it thank you อ่ะแบบนั้นอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าฉันก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ทำได้แต่พอไปอยู่หน้างานจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่าการที่เรา define ตัวเองว่าเป็นรับอ่ะมันเหมือนมาพร้อมกับภารกิจบางอย่างอ่ะมันเหมือนว่าเรามีเขาเรียกว่าเรามี to do list ที่ต้องทำเรามีอะไรแบบที่ต้องทำมากมายอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปเป็นรับให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วตอนที่เรายังเด็กอ่ะเรากลัวเพราะว่ามันเจ็บแล้วเรายังไม่รู้วิธีการที่มันแบบว่าถูกต้องแล้วจะ enjoy กับมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดตอนนี้แล้วก็เหมือนกับแต่ก่อนมันมีความกลัวใช่แล้วจะทำอะไรทำให้หยุดกลัวคะเผื่อบางคนคือจะคิดอยู่ว่ามีกี่คนที่ตอนนี้กลัวการสอดใส่เพราะอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีไปแล้วโคตรเจ็บเลยอะไรเงี้ยอะไรทำให้มันดีขึ้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดแนะนำอย่างหนึ่งถ้าสำหรับเราอ่ะอันดับแรกเลยนะมันคือ mindset ของพาร์ทเนอร์ที่จะช่วยแก้สิ่งนี้ได้คือการเป็นรับใช่ป่ะหลายๆคนจะชอบแบบว่าถ้าฉันทำได้ไม่ดีอ่ะฉันจะแบบหมายถึงว่าเราจะรู้สึก guilty ถ้าเราทำได้ไม่ดีให้เขาทำมาเข้ามาไม่ได้หรือทำให้เขาไม่สำเร็จอ่ะเหมือนเราเอาเขาเป็นแบบเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราเจอพาร์ทเนอร์ที่เขามีความแบบเอมพัตตี้และเข้าใจในสิ่งที่เราจะต้องแบบต้องแลกอ่ะเราก็จะไม่กดดันแล้วเคมีในสมองมันจะไม่สั่งให้กล้ามเนื้อเราเกร็งตัวเก็ตปะโอเคมันส่งผลต่อกันและกันอ่ะคือพาร์ทเนอร์มันต้องแบบมีความใจเย็นมีความเข้าใจด้วยไม่เร่งเร้าไม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามันจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องแบบเข้าใจเราด้วยอ่ะก็จริงเพราะว่าจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความรีแลกซ์ด้วยนะเราเชื่อแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราเริ่มเครียดปุ๊บแล้วอ่ะคือเกรงไปหมดเลยอ่ะก็จริงเหมือนกับบางคนชอบคิดว่าเซ็กที่ดีแค่เกี่ยวว่าเซ็กทำยังไงแต่บางทีมันเกี่ยวว่าใครกับที่เราทำด้วยและความรู้สึกในนั้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเจอพาร์ทเนอร์แบบว่าต้องการที่จะทำเลยเงี้ยเรารู้สึกว่ายากมันต้องใช้เวลามันต้องแบบต้องจูนกันเหรอต้องอะไรอย่างนั้นเขาก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เราจะต้องเจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าด้วยความที่พอเรามีพาร์ทเนอร์และเอมพัตตีมาเราก็ไม่ได้กลัวเท่าเดิมแล้วแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราไปเจอสมมติโสดในโลกที่โสดแล้วต้องเจอคนใหม่อ่ะเราทำไงให้เราไม่กลัวคือเราจะคุยกับเขาก่อนหรือมีเทคนิคยังไงบ้างคะในการคอมมิวนิเคตกันให้ดีขึ้นในการคอมมิวนิเคตกันให้ดีขึ้นก็จริงๆแล้วว่ามันนำไปสู่สิ่งนี้เลยว่ะคือเราอ่ะจะชอบเซ็กซ์ที่มันมีการดีฟทอล์กเว้ยสิ่งเนี้ยคือมันจะเทิร์นออนเราชอบคนที่แบบดีฟทอล์กแล้วแบบมันคลิกกันอะดีฟตอนไหนเหมือนก็ตอนคุยแล้วเริ่มคุยเริ่มมีอารมณ์แล้วมีกันหรือดีฟมาก่อนว่าอุ้ยคนนี้เป็นคนดีฟแล้วเลยชอบเขาเลยอยากมีได้ทั้งสองอย่างคุยกับเขาแล้วเขาดีฟแล้วรู้สึกว่าเขาเซ็กซี่แล้วค่อยไปต่อกันบนเตียงก็ได้หรืออยู่ดีๆใครก็ไม่รู้นะเจอกันแล้วเขามาคุยกับเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบคุยแล้ว
mindset ทัศนคติอะไรมันเสียวอะก็คือยิ่งเลยทีนี้เธอรู้ไหมมีคำด้วยนะ sapiosexual คือยูชอบคนที่คือมัน turn on คนฉลาดหรือคนที่เราคิดว่าเขาแบบมันเท่มันฉลาดอะในหัวสมองของเขามันดีอะมันทำให้เรา turn on sexually ใช่แล้วฉันรู้สึกว่าชื่อเป็นอย่างนั้นเหมือนกันคือบางคนแบบว่าไม่ต้องมันหล่อแบบตามแบบ stereotype อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาพูดมาแล้วรู้สึกว่าเราชอบหัวสมองเขาอะแล้วมันอยากเอาเขาอะถูกซึ่งอันนั้นจะทำให้ง่ายเลยกล้ามเนื้อของเรามันจะไม่หดตัวกล้ามเนื้อของเรามันจะเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของการ relax ผ่อนคลายถูกงั้นขอฟังเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือแฉคุณบุญรอดได้ไหมคะว่าชีวิตเซ็กเขาเป็นยังไงเขาก็คือเคยได้ยินเขามาเล่าแล้วแต่ว่าจะมีอะไรดีฟที่เราไม่รู้หรือเปล่าจริงๆอ่ะบุญรอดคือเรื่องเยอะมากนะคะบุญรอดเขาเป็นเหมือนเป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำคอนเทนต์เรื่องเซ็กส์โดยเฉพาะเลยนึกออกปะคือในเทปของบุญรอดเคยพูดว่าบุญรอดอ่ะคือชอบนวดมากมากขนาดไหนอ่ะพี่ติชาคิดว่ามากความชอบของบุญรอดมันจะทำให้บุญรอดแบบเป็นไปได้ขนาดไหนความชอบของเขาอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างนี้ไหมคะมาบ่อยไม่เท่าไหร่ความยากในการเฟ้นหาเด็กนวดในแต่ละพื้นที่ของชีคืออันดับหนึ่งเฟ้นหาสู่ฝันเนี่ยมีทริปหนึ่งเมื่อประมาณต้นปีเราไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเนาะแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยคือขึ้นชื่อเรื่องแบบน้องเกย์พี่เกย์อยู่แล้วแล้วคือเป็นเขาเรียกว่ามันก็มีในส่วนของ local business ร้านนวดที่บุญรอดอยากจะซัพพอร์ตเขาซัพพอร์ตเป็น CSR ไงใช่เขาอยากทำทีเนี้ยคืออีเพื่อนเนี่ยนั่งจิบแบบเมาแอะอะไรแล้วคือเพื่อนอยากจะเซตเทิลดาวน์อยู่กับบาร์อยู่ตรงนี้แล้วด้วยความที่ใจชีมันไปแล้วไงใจไม่อยู่กับเพื่อนแล้วแต่ใจชีเมื่อยแล้วก็เลยแบบว่าเล่นมือถือแล้วก็เดินออกจากบาร์อยู่หน้าบาร์ชูสเลือกน้องเด็กนวดเลือกยืนอยู่อย่างนั้นแล้วก็เดินไปเล่นมือถือไปแบบกะจะหาให้ได้เลยก่อนที่จะมืดเพราะว่าเดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวอะไรรีบเลยใช่เหมือนกับแบบผีออกหากินน่ะแล้วเคยเห็นแว่นใช่ปะคือเชียร์สายตาสั้น1,400เท่าไหร่แล้วนะ1,600ยังมันเยอะแค่ไหน1,400คือเลนมันหนาเหมือนรองเท้าแก้วซินเดอเรลล่าแล้วอะแล้วชีก็ต้องดูใกล้ขนาดไหนใช่ปะมันทำให้ชีอ่ะไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรอื่นได้แล้วคือถ้าเกิดเราสายตาสั้นนิดหน่อยเราก็ดูอย่างอื่นแต่แพชชั่นของชีอ่ะมันนำทางชีไปตรงไอ้นี่ทางต่างระดับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงข้างหน้ามันจะเป็นไอ้นี่เหมือนแบบสตรีทwalking street ที่แบบแม่ค้าเขามาขายเสื้อผ้าขายอะไรล้มแล้วเป็นลูดขาแม่ค้าลงอย่างนี้ไม่พอกระเป๋าที่ถือมาหล่นที่พื้นปึ้งข้างในคือน้ำหอมชาแนล1 ขวดแตกเศษแก้วเต็มกระเป๋าแม่ค้ากรี๊ดอีรอดกรี๊ดเพื่อนกรี๊ดเพื่อที่จะตามหาเด็กนวดบุญเราต้องเสียอะไรไปบ้าง1ไอคน2น้ำหอมชาแนล1อันไม่พออีกเศษแก้วในกระเป๋ามาหล่นที่โรงแรมอีนี่เหยียบตีเลือดออกอีกปัญหามันเยอะเนาะกับความถ้าวันนั้นอีรอดหาเด็กไม่ได้นะนี่จะโกรธมากเพราะนี่เสียเลือดด้วยซ้ำแต่วันนั้นได้เนาะได้แล้วเขามีเกณฑ์ยังไงในการเลือกทำไมเขาพิกกี้อย่างนั้นนะเกณฑ์ในการเลือกของเราคือขอให้มีอันดับแรกคือขอให้มีไม่ใช่หรอแล้วมันอะไรอะฮะหลายอย่างแต่อีวันนั้นเหตุการณ์ที่ต่อจากมันล้มใช่ปะมันได้ไปนวดนะคะมันเรียกแกร็บแล้วทีเนี้ยมันเหมือนไปกับเพื่อนด้วยเพราะว่าเด็กนวดก็จะแบบในร้านมีหลายคนก็แบ่งแต่เราขึ้นแกร็บไปกับเพื่อนแล้วไป2 คนปะไป2 คนกับเพื่อนอีกคนนึงไม่ใช่หนูปุ๊บระหว่างนั่งแกร็บปุ๊บอ้าวร้านเด้งมาแคนเซิลไป1เหลือ1 คนอีรอดไล่เพื่อนออกจากรถเข้าใจปะคนเราอ่ะมันจะมีแพชชั่นกับสิ่งหนึ่งได้มากแค่ไหนนี่คือคำตอบการซัพพอร์ต local business ของบุญรอดเนี่ยเชื่อได้ว่าจะช่วยกระตุ้น GDP ของประเทศไทยนะคะ gross domestic นะคะ progress นะคะแล้วเผาอาร์เตอร์ได้ไหมอ่ะได้เลยหรอได้อีนี่เพราะว่าจริงๆอ่ะชีกับพี่อาร์เธอร์ชีเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันสนิทมากคนเนี้ยแล้วอาร์เตอร์ทำอะไรบ้างคะไม่เล่าปะเล่าเลยกลับมาเดินกลับมาระวังโดนฟ้องนะไม่ฟ้องหรอกเป็นเรื่องจริงเอามานั่งใกล้ๆไมค์แล้วนั่งใกล้ๆไมค์เรื่องมาอยู่นี่เรื่องมาขึ้นมาคือบุญรอดไม่ได้สวยมากหรอกใช่แต่คือเรื่องนี้ทำให้บุญรอดสวยมากคือเรื่องมีอยู่ว่าประมาณเราเรียนประมาณปี 2เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนด้วยกันเนาะก็เลยแบบมีการแบบนัดเดทผู้ชายแล้วแบบอะไรกันละมีวันหนึ่งเพื่อนเขาแบบชนะเลยเขาเดินไปเลยอีรอดเนี่ย
กูไปนี่มาเป็นนักผู้ชายมา คือเดินเชิดหน้ามาเลยเหรอ เดินเลยนะไปนัดมาหอนี่เลย เริ่มบอกว่า ห้องเป็นแบบนี้ มีคอมในห้องแบบนี้ เราก็เขาก็เล่ามาว่าเขาไปยังไงมาบ้าง มันแบบ ห้องมันคุ้นๆจังเลยวะแบบสรุปว่าคนเนี่ยเธอไปมีอะไรด้วยอ่ะกูเลิกมีก่อนแล้วคือสวยเลยปะ สวยเลย คือฟังนะมีคิวบุญรอดค่ะ อุ๊ยคือมั่นเลยปะ เขาภูมิใจโคตรนี่คือเรื่องภูมิใจในชีวิตเขา เขาภูมิใจกับอะไรอย่างงี้มาก ก็เขาได้กินก่อนแล้วไง ก็คือแค่ครั้งเดียวใน33 ปีที่มีชีวิตอยู่ ก็คือพูดทุกรายการ ทุกที่เขาเรียกว่าเป็นแบบสเตทเมนต์เลย เสร็จไปเลย อันนี้เป็นสเตทเมนต์ของบุญรอดเลยนะคะ แล้วอาร์เตอร์ก็กูจะเจอกันเรื่องนี้อีกนานแค่ไหน สงสารชีนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบทรมาตลอดไปอ่ะบุญรอดสร้างทรมาให้เพื่อน งั้นก่อนจากกันไปนะคะ ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางติดตามด้วยค่ะ ค่ะก็YouTube ภูเขา Channel นะคะ TikTok ภูเขาแล้วก็ฝาก TikTok เยบุญรอดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฝากด้วยนะคะก็ไปกดติดตามได้นะคะใครชอบเอพิโซดนี้นะคะวันนี้แบบ mind blowing มากคอมเมนต์กดไลค์แล้วฝากแชร์กันด้วยนะเพราะฉันรู้สึกว่าอันนี้มันเป็น deep talk จริงๆ alright อย่าลืม subscribe นะคะเจอกัน next time สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12 ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence มีอะไรบ้างที่ทำให้มันจะไม่เวิร์กถ้าเขาก้าวเข้ามาเกิน boundary ที่เรามีอ่ะคือเราอะรู้สึกเลยว่าทุกคนต่อให้เป็นแฟนกันหรืออะไรทุกคนมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่ารสนิยมส่วนตัวความชอบส่วนตัวเวลาส่วนตัวอะไรก็ตามที่เราให้ value อ่ะถ้าเกิดเขามาทำลายสิ่งนั้นหรือก้าวล่วงสิ่งนั้นอ่ะเราจะรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะเพราะเราอย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่าสุดท้ายแล้วว่าคนเรามันเกิดมาด้วยตัวเราคนเดียวอ่ะเราก็ต้องเลือกตัวเองเป็นแบบแรกชีวิตใครชีวิตมัน